เอาหมึกไข่ค่ะน้ำดำอุ้ยไข่ ใส่ทั้งนั้นเลยน้ำมันกระเด็นเวลาโดนน้ำมันมันก็กระเด็นชอบดูตอนไปกินถึงไหมจ้ะไปก่อนไข่ปูนิด ก็เตรียมหัวใหญ่เตรียมหัวใหญ่แอปเจอลุงตู่ยังเขาทำผมดูเขาทำแบบแฮปปี้นี่ได้เดี๋ยวตัดอะไรคะแอปประจานมาใส่